カレン、ミャンマー東部からタイの北部にかけて居住する山岳民族。20世紀のタイの経済発展とともに、彼らの動植物の管轄権は政府の手に渡り、村の人々は困窮していた。自然資源の使用や狩猟の禁止など、生きる上で必要なリソースが奪われ、町に追いやられた人も多くいた。しかし、そんな中、自分たちの土地や文化を取り戻したカレン族のグループがいる。タイ北部ランプーン県、象の形をした山、ドイシャンの麓に住むパーペイ村の人々だ。そんな村の中心となって自然資源の権利と文化を守ってきた活動家に私たちは出会った。ผมชื่อบัญชามูแฮหรือชื่อเล่นดิปุนุความหมายเนี่ยก็คือเป็นเด็กผู้ชายที่ร่าเริงเด็กที่มีความสนุกสนานเด็กน่ารักอายุ37ปีครับมีพี่น้องทั้งหมด5คนเป็นคนที่2ครับที่อยู่ที่นี่ก็อยู่ที่หมู่บ้านโดยช้างป่าแปะนะโดยช้างป่าแปะหรือว่าตะลุกชอเนี่ยโดยช้างนะครับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านแล้วก็คือเป็นชื่อหมู่บ้านแล้วเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมแล้วก็ยังเป็นจุดกำเนิดในการก่อตั้งหมู่บ้านชาวบ้านเริ่มมาอาศัยอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปี 2344 คือสมัยตอนเป็นเด็กก็เรียนประถมที่หมู่บ้านหลังจากเรียนจบแล้วเนี่ยจบป .6 เพราะว่าชอบในส่วนของการแสดงชอบงานศิลปะชอบร้องเพลงชอบเล่นดนตรีก็เลยอยากจะเข้าไปสู่ในวงการนั้นแต่สิ่งที่เราคิดว่าเข้าไปสู่ในวงการนั้นนั่นก็คือการเรียนต่อมหาลัยเนี่ยก็เรียนเกี่ยวกับนิเทศศาสตร์หนังสั้นเป็นการนำเสนอโปรแกรมวิชาที่เราเรียนก็คือคณะที่เราเรียนそしてディブヌは大学時代、教授の紹介で山岳民族の支援をするミラー財団での活動を始める。そこでは大学で学んだメディアの知識を生かし、短編映画などによって山岳民族が抱える問題の認知活動を行った。เพราะว่าเราชอบในความเป็นพี่น้องชนเผ่าแล้วก็คือความงดงามของวัฒนธรรมแล้วก็เราคิดว่านี่แหละเป็นสิ่งที่เราเองก็เป็นชนเผ่าด้วยแล้วก็คือเราก็จะเข้าถึงคนกลุ่มนี้ง่ายแล้วก็คือเราอยากจะผลิตสื่อด้วยความเป็นชนเผ่าเราเองที่ถ่ายทำก็คือจะทำมิวสิกวิดีโอแล้วก็คือทำสารคดีนะครับเกี่ยวกับคนไร้สัญชาติแล้วก็เกี่ยวกับวัฒนธรรมท้องถิ่นที่อยู่ในชุมชนแถวนั้นนะครับก็คือที่อยู่อาศัยนั่นแหละก็คือที่เขาไปสร้างบ้านเนี้ยไปโรงเรียนได้แต่ว่าพอเรียนต่อในระดับสูงขึ้นก็ไม่คือไม่ทั่วถ้าเรียนต่อในระดับอื่นๆมันไม่มีสิทธิ์ที่เหมือนที่รัฐบาลเขาให้เพราะว่าเขาไม่ใช่คนไทยเขาไม่มีบัตรไงตรงนั้นไงคือเขาถูกจำกัดสิทธิ์พูดง่าย無国籍の問題に加え、管轄区域を山にまで広めようとする政府との間でも衝突が起きていた。1964年に可決された森林保護法は、90年代にはパーペイ村でも適用され、新たな農地の開拓や森林からの資材調達を禁止。その後、指定動物の狩猟を禁止する禁猟法も適用され、村人の生活はますます厳しくなっていった。法令に従わない者は逮捕されることもあり、村の外に出て働くか、村に残り今の生活を続けるか、パーペイ村の人々は岐路に立たされていた。การถูกจำกัดสิทธิ์เข้าถึงทรัพยากรในรูปแบบต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยครับที่ผ่านมาเนี่ยทำให้การใช้ชีวิตก็คือวิธีแบบดั้งเดิมเนี่ยถูกเปลี่ยนไปเนื่องด้วยกฎหมายเหล่านี้การออกกฎหมายไม่สอดคล้องกับวิถีชีวิตแล้วก็ไม่ตรงกับเช่นว่าก็คือเรื่องเฉพาะการโดยเฉพาะเรื่องการทำไร่หมุนเวียนนะครับจะทำให้แบบเขาไม่ยอมรับเขาถือว่าเป็นการบุกรุกทำลายป่าสิ่งกระทบที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการใช้อำนาจในความเป็นภาครัฐก็คือการใช้มวลชน
ขึ้นมาข่มขู่ชาวบ้านเอาปืนอะไรพวกนี้มาแล้วไร่หมุนเวียนก็ถูกยึดซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะเราทำมาตั้งแต่คนกะเหรี่ยงเกิดขึ้นมาบนโลกก็คือเขาทำไร่หมุนเวียนตลอดมันก็เลยทำให้พื้นป่าอุดมสมบูรณ์ไม่มีภูเขาหัวโล้น村人にとって焼き畑は文字通り畑を焼くだけでなく、土壌の機能を回復するために行っていた。通常は7から10年間土壌を休ませ、ミネラルが肥沃な状態に戻るのを待ってから再び農業を行うのだ。しかし政府にとって村人たちが行う焼き畑は森林破壊をしているという印象しかなく、規制を強められてしまった。sama pembang mandi tak betul mam kon dah lo kecil no ba boleh tunggu kan sih cuma le bu keloro bu ciro bu lo ku lo ve te si ba bu nu pe benar pe da ba bu kweli si ba jan mo masa ni besa besa seke da komi komi このように問題が深刻化する中、2013年、ディプノは村へと帰ることになる。彼は大学を卒業し、タイ語を話せたため、政府との仲介役を任され、村の中心となって法律の問題に取り組み始めた。ที่กลับมาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็คือเจอก็คือว่าพ่อแม่เสียชีวิตด้วยเนาะแล้วก็คือมีน้องตัวเล็กๆอยู่ที่บ้านแล้วก็หมู่บ้านนี้ก็เจอกับวิกฤตที่กฎหมายที่เราบอกเมื่อกี้ก็เลยมาถามข้อมูลประชุมกับชาวบ้านเลือดเนื้อและจิตวิญญาณของเราเนี่ยมันเกิดจากพื้นป่าธรรมชาติที่นี่ก็คือการที่เราเข้ามาดูแลเนี่ยก็คือมันเป็นการตอบแทนบุญคุณให้กับพื้นแผ่นดินที่นี่ 村と政府の間に起きていた問題の原因は、両者のコミュニケーション不足にあった。村人自体は国の法律のことを知らないため、政府の一方的な介入が理解できないし、政府はカレン族の歴史や文化を知らないため、村人が土地の権利を主張する理由がわからない。村に帰ったディプノは、双方の理解不足が衝突の原因であると気づき、政府向けにパーペー村の情報をまとめた資料を作り始める。特に村の歴史の編纂に関しては、多くの村人が分からず苦労したそうだ。ไม่มีประมาณมีก็มาในชอยเนาะบาเซ่แต่เซ่เซ่แต่คงถอเซ่แต่ปลอเซ่เลยมานาบาทุปนี้บาตาโฮโก้บาจุกว่าก็แต่ละนี่เซ่คือตาซอลวิมานาโอนะมืออบาเกซูมีปากคอเป็นนี้เราใครมีประกาศต่อสีชอเนาะต่อที่นี่ครับที่ได้เตรียมแล้วครับディプノを中心に昔の村のことをよく知る高齢者にヒアリングを行ったり、他のカレン族のコミュニティから部族の歴史や文化について教えてもらったり、またまとめた資料について話してもらうため、時には省庁の前でリーダーたちとデモのようなことも行った。そして数年間にわたる行政との対話の結果、2018年、ドイシャンパーペイ村の一部は特定文化保護地区として指定され、村の人々は自然資源と狩猟の権利を取り戻すことができた。しかし、パーペイ村の人々の土地を守る戦いは終わったわけではない。今後も村の伝統的な生活を守り、継承していくためには乗り越えないといけない壁がいくつかある。その中でも特に大きな問題は、ドイシャンのふもとで起きる山火事だ。タイの夏にあたる3から4月には空気が乾燥し、小さな火種さえ大惨事を引き起こす。山での火事は田畑や家屋、そして村人の命を危険にさらすため、早急な対策が必要だ。ภายใน1 ปีนะครับก็จะเกิดไฟไหม้เนี่ยประมาณครั้งหนึ่งหรือ2-3 ครั้งแต่ว่าทีเนี้ยมันเกิดหลายจุดมันไม่ได้เกิดแค่จุดหนึ่งแล้วมันมาทีเดียวอย่างเราอยู่ตรงเนี้ยมันจะเป็นที่สูงใช่ไหมไฟมันก็จะมาทั้งฝั่งลำพูนด้วยแล้วก็คือทั้งฝั่งเชียงใหม่ด้วยอาจจะมีนะแต่ที่ชุมชนเราพบเนี่ยก็คือเกิดจากคนจุดขึ้นมาก็คือเขาจุดจากที่อื่นแล้วก็คือมันลามมาเรื่อยๆแล้วก็เข้าไปในหมู่บ้านจุดจากที่อื่นอย่างสมมติเราเห็นไกลๆโน่นอ่ะเขาจะจุดในป่าที่เราเห็นไกลๆโน่นแล้วก็คือมันขยับเข้ามาแบบนี้
คือเขาจุดจากข้างล่างไง แล้วเขาขึ้นมาที่ข้างบนในการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าของชุมชนที่นี่ก็คือเราใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่หรือว่านวัตกรรมสมัยใหม่นะครับ สิ่งที่เห็นง่ายๆก็คือว่านี่ครับพวกถังน้ำแนวกันไฟเราก็จะติดตั้งรอบหมู่บ้านพื้นที่ 20,000 กว่าไร่นะครับประมาณ500กว่าถังแต่ละจุดประมาณ50กว่าจุดแล้วก็มีนวัตกรรมอีกอย่างก็คือเครื่องวัดคุณภาพอากาศหรือว่าเครื่องวัดหมอกควันรวมทั้งมี IP Camera ที่เราติดอยู่มุมสูงนะเพื่อที่จะดูว่าไฟตรงไหนเกิดขึ้นแล้วก็ใช้แอปพลิเคชันในมือถือในการตรวจเช็คในการดูนะครับคืองบประมาณเราแยกเป็นคนละส่วนถ้าเป็นถังน้ำพวกนี้เกิดจากภาคประชาชนที่บริจาคทุนมาให้หรือว่ามีคนที่ใจดีแล้วเห็นว่าเรามีเจตนาในการดูแลพื้นป่าเขาก็มอบทุนมาให้แล้วก็เกิดจากเขาเข้ามาเนี่ยเขาเข้ามาเยี่ยมเขาเข้ามาดูแล้วเขาเห็นความตั้งใจที่ชุมชนเราทそして村の土地を次世代にも残していくために山火事の消火活動には15人の若者が参加している Sahela pakai pit, mai pit, mai debu ya, mai pamet lewa, patel je mo, pabat, lele pamet ya cuy mo, pakai ki, pamet mara mo, pamet ma fai pakai no, pamet pemalapi pada takan itu, pakai ni wa, tapi people naper, ได้ความรู้ได้ออกหน้าได้ทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่นบ้ามากวาดแฟเลิกสะดวกกว่ากี่อย่างนี้ก็เลยตะโพตะขาโอ้เลิกคากูกันหมอจะตะโพตะขาหมูแม่อาต่อโพหรือไม่มากี้ตั้งเนี่ยมันมากี้เลิศหมูไม่ท้อทอถือเนี่ยตะโพตะขาแล้วกรอแล้วนาตะต้อมเดือนละ5เนี่ยต่อมาผมว่าทีอะเคยหมอทีเนี่ยเคยมีเนาะเคยเลิกมาโป้มันเนาะแล้วก็ถ้ากิจกรรมเราผู้มันเนี่ยมันอะไรมาโป้เนี่ยเคยต่อขี่หมอแล้วขี่โป้มันเนี่ยจะมีโซ่โซ่ตราหรือจะขนตัวเคยโซ่โยแล้วก็ปั๊มนึงด้านเนี่ยไปด้านเนี่ยทีเนี่ยสัวแวกสัวแล้วสัวลำตัวลำใหญ่เนาะไปด้านเนี่ยอันนี้สัวทีเลือดพี่ขี่เนี่ยทีเนี่ยโอ้เลือดพี่ขี่เนาะเราซื้อเพื่อโคแบบนี้ข้างเนี่ยโป้มันเนี่ยกินเนี่ยเพื่อคว้าราคาหมอこれらの活動は単に自然や村人の生活を守るために行っているのではない。自分たちの土地で活動していることを証明し、カレン族の土地であることを政府から承認してもらおうという意図もあるのだ。คือในชุมชนเราเห็นว่ามันแก้ไขปัญหาได้แต่ว่ามันไม่มีข้อมูลสถิติอย่างสมมติ21,300 ไร่เนี่ยเวลาไฟไหม้เข้ามาซึ่งข้อมูลพวกนี้เราก็จะใช้ GPS ในการไปยิงอย่างสมมติว่าไฟไหม้ขึ้นมาพวกมันไหม้ฝั่งนี้ใช่ไหมเราดาบได้ทั้งหมดเราก็เอา GPS ไปยิงแล้วก็คำนวณคนที่ทำข้อมูลตรงนี้ก็จะเป็นอาจารย์เล็กมันคำนวณออกมาเป็นข้อมูลเชิงสถิติเลยอันนี้แหละมันจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการเจรจากับภาครัฐแล้วเขายอมรับเขาถึงจะยอมรับในสิ่งที่เราทำคือถ้าไม่งั้นมันพูดเปล่าๆพูดไปก็พูดไปแค่นั้น最後に今後村を守っていく若者にリーダーとして伝えたいことはあるかディプニに聞いてみたเยาวชนในหมู่บ้านนี่นะก็จะบอกให้น้องๆว่าที่นี่เรามีทุนวัฒนธรรมนะครับเรามีทุนทรัพยากรเรามีทุนบุคลากรเรามีสิ่งดีๆที่นี่อยู่ที่นี่มีศักดิ์ศรีนะเนี่ยเราสามารถบริหารจัดการพื้นที่ตรงนี้ให้เราเนี่ยมีรายได้ให้เรามีคุณค่าเราอยู่กับพ่อแม่ได้นะแล้วมันจะเป็นสิ่งที่สามารถที่จะเราเลี้ยงชีวิตพวกเราได้แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ดูแลพ่อแม่แล้วก็คือสืบทอดคำสอนจารีตวัฒนธรรมที่นี่ได้เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันคือคุณค่ามันเป็นศักดิ์ศรีของคนที่นี่เราเชื่อมั่นว่าที่นี่นะเราทำได้แล้วก็มันจะทำให้ชุมชนแล้วก็คือที่อื่นๆเนี่ยดีขึ้นด้วยแล้วมันจะทำให้โลกใบนี้มันดีขึ้นตามด้วยครับ経済発展とともに土地の管轄権を広げる政府とその地で昔から生活していた山岳民族両者の利害衝突は21世紀になった今も続いている政策によって田畑や木々などの自然資源が奪われると自給自足を続ける彼らの生活は立ち行かなくなる実際タイ国内では統合化政策の波に飲まれ土地を追い出された無国籍の山岳民族も多い一方
パーペイ村の人々は血を流すことなく政府との交渉を粘り強く続け、自分たちの土地を一部ではあるが確保することができた。現在、ドイシャンパーペイはユネスコなどの国際機関と協力し、土地を守る活動を続けている。ディプルンたちの活動がうまくいき、このピースなゾウ山のモデルケースが世界に広がることを私たちは祈っている。พี่คิดว่าพี่ทำอยู่นะทุกวันนะเพราะว่าพี่ก็มีเพจอะไรที่สื่อสารออกไปแล้วก็เราคิดว่าเราอยู่ในจุดหนึ่งที่มันมีความสุขมากกว่าที่แบบว่าเราจะออกไปสู่ในโลกมายาเผยแพร่งานดนตรีนะงานดนตรีแล้วก็ประวัติศาสตร์เรื่องราวที่เกี่ยวกับความเป็นกะเหรี่ยงความเป็นปังยอคือให้คนทั่วโลกรู้จักมากขึ้นเพราะว่าวิถีชีวิตแบบนี้ก็คือมันเป็นการรักษาสรรพสิ่งบนโลกนี้ไว้น้ำเสียงแผ่วเบาแววตาผู้เฒ่าที่ยังกังวลความคิดสับสนคำถามมากมายเมื่อฉันได้ฟังบ่อยครั้งที่ถูกกล่าวหาบ่อยหนที่ต้องจำทนกับคำพูดคนว่าฉันเป็นผู้ทำลายป่าต้นน้ำมีน้ำที่ข้างบ้านฉันมีต้นไม้ใหญ่สัตว์ป่าอาศัยร้องรำทำเพลงทุกเช้าวันค่ำวิธีทำไร่หมุนเวียนสมดุลพื้นป่าพื้นน้ำสิ่งดีงดงามหวังเพียงให้เธอเข้าใจเธอจ้าเธอโปรดจงรับฟังเสียงฉันไม่ดังโปรดฟังเหตุผลฉันบ้างเธอจ้าเธอโปรดจงเข้าใจฉันคนบ้านไกลวิถีฉันอยู่กับป่า